สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวในครั้งนี้นะครับวันนี้เราจะมาดำดิ่งลงไปในเส้นทางอารมณ์ที่บอกเลยว่าลึกซึ้งและกินใจมากๆของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ชื่อว่าชิงฟ้าครับเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการดิ้นรนเอาชีวิตรอดท่ามกลางความยากจนแบบสุดขีดเท่านั้นนะครับแต่มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากว่าพลังแห่งการเยียวยาจากความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเนี่ยมันสามารถประกอบเศษเสี้ยวของหัวใจที่แตกสลายให้กลับมาเต้นได้อีกครั้งได้ยังไงถ้าหนูกินเยอะแม่จะตีหนูไหมลองนึกภาพตามนะครับว่าเด็กคนหนึ่งต้องแตกสลายจากข้างในขนาดไหนถึงได้เอ่ยคำถามที่น่าสะเทือนใจประโยคนี้ออกมาได้คำถามนี้แหละครับที่สะท้อนให้เห็นถึงความกลัวที่ฝังรากลึกมากๆสำหรับชิงฟ้าแล้วเนี่ยประสบการณ์เดียวที่เธอรู้จักเมื่อพูดถึงความต้องการพื้นฐานที่สุดอย่างความหิวมันมักจะจบลงด้วยความรุนแรงเสมอครับคำถามนี้ไม่ได้หลุดออกมาเพราะความไร้เดียงสานะครับแต่มันคือสัญชาตญาณการระวังภัยขั้นสุดของเด็กที่บอบช้ำมาทั้งชีวิตตั้งหากทีนี้เพื่อให้เข้าใจบริบททั้งหมดเราต้องถอยกลับมาดูสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายกันก่อนครับเรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงที่เกิดภัยแล้งรุนแรงขั้นสุดในหมู่บ้านหนองโพแผ่นดินแตกระแหงฝุ่นตลบต้นข้าวเหี่ยวเฉาตายเกลี้ยงความหิวโหยที่กัดกินขั้วหัวใจบีบบังคับให้ชาวบ้านต้องทิ้งถิ่นฐานเพื่อเอาชีวิตรอดในสภาวะที่พูดตรงๆคือแม้แต่ชีวิตตัวเองยังแขวนอยู่บนเส้นได้ความเป็นมนุษย์มันก็ถูกกลืนกินจนหายไปหมดครับและสิ่งที่เรียกว่าความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยก็กลายเป็นของฟุ่มเฟือยที่ไม่มีใครกล้าจ่ายเลยล่ะครับเอาละครับเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันลองเปรียบเทียบความแตกต่างแบบหน้ามือเป็นหลังมือระหว่าง2โลกที่ชิงฟ้าต้องเผชิญดูนะครับโลกใบเดิมของเธอคือแม่แท้ๆและสังคมรอบข้างที่เต็มไปด้วยการทุบตีผลักไสและความโหดร้ายแบบไร้ความประณีแต่ในทางกลับกันเรามีแม่ลำนวนผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาพร้อมกับกรอบป้องกันและความเมตตาคำพูดของแม่ลำดวนที่ว่าคนเราถ้าจะอดก็คงอดพร้อมกันเนี่ยมันคือการทุบทำลายกำแพงความโหดร้ายที่ชิงฟ้าเคยรู้จักมาตลอดชีวิตลงอย่างสิ้นเชิงเลยครับจุดพลิกผันสำคัญมันมาเกิดตรงกลางลานพักคนเดินทางนี่แหละครับชิงฟ้าในสภาพผอมแห้งหิวโซสุดๆถูกป้าสมพิษผลักจนล้มแล้วดุด่าอย่างรุนแรงเพียงเพราะเด็กน้อยพยายามจะเก็บเมล็ดข้าวโพดที่กระเด็นตกพื้นมากินประทังชีวิตท่ามกลางสายตาที่เย็นชาของคนรอบข้างแม่ลำดวนคือคนเดียวเลยครับที่กล้าเดินฝ่าฝูงชนออกมาเธอท้าทายความใจร้ายของคนพวกนั้นและประกาศรับเด็กคนนี้ไปดูแลด้วยคำพูดที่โคตรจะกล้าหาญว่าฉันปล่อยเด็กคนนี้ตายต่อหน้าไม่ได้ส่วนที่1ข้าวต้มแห่งความเมตตามื้อแรกบอกเลยว่าอาหารมื้อนั้นไม่ได้มีความหรูหราอะไรเลยครับมันเป็นแค่ข้าวต้มใส่ฟักกับเกลือชามธรรมดาแต่วิธีการที่มันถูกส่งมอบให้นั้นตั้งหากครับที่สำคัญภาพของแม่ลำดวนที่ค่อยๆเป่าช้อนข้าวต้มให้เย็นลงก่อนป้อนอย่างทนุถนอมเนี่ยมันไปกระตุ้นความรู้สึกสับสนในใจของชิงฟ้าอย่างจังจนน้ำตาเม็ดโตหยดแหมะลงในชามเพราะตั้งแต่จำความได้เด็กคนนี้ไม่เคยได้รับการปฏิบัติที่อ่อนโยนหรือการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตครับและเมื่อความสับสนของเด็กน้อยระเบิดออกมาผ่านความกลัวที่ว่าตัวเองจะถูกตีถ้ากินเยอะสิ่งที่แม่ลำนวนทำคือการดึงเด็กน้อยเข้ามากอดแน่นๆครับพร้อมกับบอกว่าไม่มีใครตีลูกแล้วนะต่อจากนี้หนูเป็นลูกแม่ประโยคสั้นๆนี้นะครับเปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญที่ไขปลดล็อกเขื่อนแห่งความเจ็บปวดที่ชิงฟ้าแบกไว้มาทั้งชีวิตชิงฟ้าโผล่กอดแม่ลำดวนแล้วปล่อยโฮออกมาเสียงดังมันคือการปลดปล่อยความทุกข์ทรมานทั้งหมดที่ถูกเก็บกดมาเนิ่นนานครับแล้วมาต่อกันที่ส่วนที่2ครอบครัวใหม่และเนื้อไก่ชิ้นแรกหลังจากที่ครอบครัวนี้เดินทางลึกเข้าไปในป่าโชคก็เข้าข้างครับเมื่อลูกชายคนรองสามารถจับไก่ป่าได้1ตัวลองนึกภาพความตื่นเต้นของคนในค่ายพักที่อดอยากกันมานานดูสิครับกลิ่นไก่ตุ๋นกับมันฝรั่งนี่หอมฟุ้งไปทั่วเลยแต่ในช่วงเวลาแห่งการแบ่งปันอาหารมื้อล้ำค่านี้เองแม่ลำดวนกลับเลือกที่จะฉีกน่องไก่ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดดีที่สุดใส่ลงในชามของสมาชิกที่มาใหม่และเปราะบางที่สุดในครอบครัวอย่างชิงฟ้าแต่สิ่งที่ทำเอาหน้าสะเทือนใจสุดๆคือปฏิกิริยาของชิงฟ้าครับเธอรีบปฏิเสธน่องไก่ชิ้นนั้นทันทีไม่ใช่ว่าเธอไม่อยากกินนะครับแต่เพราะลึกๆในใจแล้วเนี่ยเธอเชื่อมาตลอดว่าตัวเองเป็นแค่ภาระเป็นคนที่ไม่มีค่าพอและไม่มีทางคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดตัดหน้าคนอื่นๆในครอบครัวหรอกและนี่คือตัวเลขสำคัญครับ5จุดที่งดงามที่สุดของเหตุการณ์นี้คือพี่ชายทั้ง5คนของชิงฟ้าครับทันทีที่พวกเขาได้ยินว่าชิงฟ้าไม่เคยได้กินน่องไก่เลยในชีวิตสิ่งที่พวกเขาทำโดยไม่ต้องมีใครสั่งหรือลังเลแม้แต่วินาทีเดียวคือการค่อยๆดันเนื้อไก่จากในชามของตัวเองไปให้ชิงฟ้าทีละคนและสิ่งนี้แหละครับที่สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าในวินาทีนั้นชิงฟ้าร้องไห้อย่างหนักร้องจนตัวสั่นไม่ใช่เพราะความเศร้านะครับ
แต่เพราะนี่คือวินาทีแรกที่เด็กน้อยคนหนึ่งเพิ่งได้ตระหนักว่า ครอบครัวที่แท้จริงนั้นหน้าตาเป็นยังไงมันไม่ได้ถูกผูกมัดด้วยสายเลือดหรอกครับแต่มันคือการพร้อมที่จะเสียสละและแบ่งปันสิ่งที่เป็นดั่งชีวิตให้เกิดการในยามที่มืดมิดที่สุดต่างหากล่ะครับขยับมาที่ส่วนที่ 3 บาดแผลลึกในใจเด็กน้อย ทีนี้เรามาเจาะลึกรอยแผลในใจกันบ้าง ผลกระทบทางจิตใจของชิงฟ้าเนี่ยฝังลึกอยู่ใน 3 มิติหลักๆครับอย่างแรกเลยคือ การที่สมองของเธอเชื่อมโยงความต้องการพื้นฐานอย่างความหิวเข้ากับความเจ็บปวดทางร่างกายโดยอัตโนมัติอย่างที่ 2 เธอสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองไปอย่างสิ้นเชิงครับมองว่าตัวเองเป็นภาระและไม่มีสิทธิ์ได้รับความรักและประการสุดท้ายที่หนักหน่วงที่สุดคือความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าความรักที่ได้มาตอนนี้มันก็แค่เรื่องชั่วคราวแหละและเธออาจจะถูกทอดทิ้งซ้ำสองอีกเมื่อไหร่ก็ได้และเข้าสู่ส่วนที่ 4 การเยียวยาด้วยรักแท้ ภาพนี้ทรงพลังมากครับในคืนที่อากาศหนาวจัดสิงฟ้าได้นอนหลับอย่างปลอดภัยอยู่บนกองฟางในเกวียนแต่เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยจริงๆไม่ใช่ผ้าห่มหนาๆหรอกครับแต่เป็นกำแพงมนุษย์ของพี่ชายทั้ง 5 คนที่นอนล้อมรอบตัวเธอไว้ราวกับต้องการปกป้องและสร้างความมั่นใจให้เธอรู้ว่าเธอจะไม่มีวันเลือนหายไปไหนในความมืดมิดของค่ำคืนนี้เด็ดขาดแต่ก็นั่นแหละครับถึงแม้จะมีกำแพงปกป้องแน่นหนาขนาดนั้นร่องรอยของบาดแผลจากการกลัวถูกทอดทิ้งซ้ำสองก็ยังคงซ่อนอยู่คำถามที่ชิงฟ้ากระซิบถามแม่ลำดวนด้วยความหวาดกลัวก่อนจะหลับตาลงมันเป็นตัวตอกย้ำเลยครับว่าลึกๆแล้วเธอยังคงกลัวว่าถ้าวันหนึ่งหนูโตขึ้นแม่จะยังรักหนูอยู่ไหมเธอแอบกลัวว่าถ้าเธอไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆที่น่าสงสารแล้วความรักที่ได้รับในวันนี้มันจะหมดอายุลงหรือเปล่าและคำตอบของแม่ลำดวนนี่แหละครับคือยารักษาที่ตรงจุดที่สุดเธอไม่ได้สัญญาหรอกนะครับว่าจะมีชีวิตที่สุขสบายหรือมีอาหารดีๆให้กินอิ่มทุกมื้อแต่เธอสัญญาในสิ่งที่ชิงฟ้าโหยหามากที่สุดนั่นคือคำว่าแม่อาจจนแต่แม่จะไม่ทิ้งลูกคำยืนยันสั้นๆนี้เองครับที่ปลดพันธนาการความกลัวทั้งหมดออกไปทำให้ชิงฟ้ากล้าที่จะหลับตาลงได้สนิทโดยไม่ต้องหวาดผวาว่าจะตื่นขึ้นมาพบกับความโดดเดี่ยวริมทางอีกต่อไปเรื่องราวทั้งหมดนี้นำพวกเรามาสู่คำถามสำคัญเลยครับแม้ว่าโลกภายนอกจะยังคงมีความแห้งแล้งความยากจนและความโหดร้ายรออยู่อีกมากมายแต่สำหรับชิงฟ้าคำว่ากลับบ้านกันเถอะลูกเพียงประโยคเดียวจากคนที่รักเธออย่างแท้จริงมันก็เพียงพอแล้วล่ะครับที่จะละลายหัวใจที่เคยหนาวเหน็บให้กลับมาอบอุ่นได้อีกครั้งแล้วสำหรับพวกเราทุกคนล่ะครับท่ามกลางความวุ่นวายของโลกใบนี้อะไรคือสิ่งที่ประกอบสร้างคำว่าบ้านที่แท้จริงในใจของเราเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริงๆครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความอบอุ่นนี้กลับไปนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ